สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูผัดบรอกโคลีกุ้งสดค่ะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับใครนะคะที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะเมนูนี้ค่ะตอบโจทย์แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูผัดบรอกโคลีกุ้งสดกันนะคะเราจะเริ่มจากหั่นผักค่ะแล้วเวลาหั่นบรอกโคลีนะคะก็หั่นตรงส่วนท่อนมันก่อนค่ะนี่นะคะยาวไปก็ตัดออกนะคะแล้วก็ถ้าวิธีการทำไม่ให้มันหลุดเป็นผงออกมานะคะก็แค่เฉือนตรงส่วนปลายนะคะแล้วก็ใช้มือแยกออกแบบนี้ค่ะก็จะไม่หลุดออกมาเป็นผงนะคะโอเคค่ะพอหั่นเสร็จแล้วนะคะตามมาด้วยแครอทนะคะไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ค่ะเพราะว่าแค่เพิ่มสีสันให้มันนะคะค่ะหลังจากเราหั่นบรอกโคลีกับแครอทเสร็จแล้วนะคะเรามาปอกเปลือกกุ้งกันค่ะนี่นั้นใช้เป็นกุ้งขาวนะคะหรือท่านผู้ชมนะคะจะใช้เป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็ได้ค่ะจะเป็นไก่เป็นหมูก็ได้จริงๆอาหารคลีนเนี่ยพวกอาหารลดน้ำหนักนะคะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องแบบว่าเลือกชนิดเนาะแค่แบบว่าเราไม่เอาเนื้อติดมันอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะที่วันนี้เลือกกุ้งนะคะเพราะว่าเวลาเอาไปผัดกับบรอกโคลีสีมันตัดกันสวยดีนะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ผ่าหลังค่ะเอาเส้นดำที่หลังออกแบบนี้นอกจากที่นะเลือกกุ้งนะคะนอกจากสีมันจะสวยแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแคลอรี่ต่ำแล้วก็โปรตีนสูงอีกด้วยค่ะตอนนี้นะคะเนนก็ปอกเปลือกกุ้งแล้วก็เอาเส้นดำๆที่หลังออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะใส่น้ำมันมะกอกค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะก็ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะพอกระเทียมเริ่มร้อนนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมเนี่ยก็ใส่กุ้งค่ะกุ้งที่เราแกะเปลือกไว้ลงไปผัดให้กุ้งสุกนะคะพอกุ้งสุกสักประมาณ 80% นะคะก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะบรอกโคลีนะคะแครอทแล้วก็เป็นถั่วลันเตาหวานนะคะใส่ลงไปตามด้วยน้ำเปล่าค่ะพอผักเริ่มเปลี่ยนสีหน่อยๆนะคะเรามาปรุงรสกันนี่นะคะจะใช้เป็นน้ำมันหอยนะคะสูตรโลโซเดียมค่ะซีอิ๊วขาวค่ะหรือว่าจะเป็นซอสปรุงรสก็ได้นะคะน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะเพื่อให้เขามีรสชาติมากขึ้นแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งผักสุกนะคะค่ะพอผักสุกดีแล้วนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดบรอกโคลีกุ้งสดนะคะเมนูที่เป็นอาหารลดน้ำหนักนะคะทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยแล้วก็สีสันสวยงามน่ารับประทานค่ะรับรองว่าจะต้องถูกใจแน่นอนสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถเข้าไปติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ